เจริญพรยอดกัลยาณมิตรผู้มีบุญทุกท่านที่รับถ่ายทอดจากที่บ้านในวันนี้ธรรมภาพก็คืออาจารย์นิโคลัส ฐานิสโรวันนี้ก็มารับหน้าที่มาให้ธรรมะเล็กน้อยก่อนที่เราจะได้นั่งสมาธิหนึ่งในโอกาสครบรอบ103 ปีของการค้นพบวิชาธรรมกายก็วันนี้ความจริงแล้วอยู่ในรุ่นหลานเลนของหลวงปู่ก็ไม่มีโอกาสที่ได้พบกับท่านโดยตรงแต่ในหน้าที่การแปลการต้อนรับชาวต่างประเทศก็ก่อนบวชก็มีโอกาสที่ได้มารวมประวัติของพระเดชคุณหลวงปู่เป็นภาคภาษาอังกฤษในสมัยนั้นก็ได้ทำงานร่วมกับหลวงพ่อธรรมชโยด้วยแล้วก็ทีมงานหลายสิ่งหลายอย่างที่ได้ยืนยันเรื่องราวที่เป็นจริงของประวัติของหลวงปู่ก็ใครสนใจภาษาอังกฤษก็มาอ่านในเล่มนั้นได้ก็วันนี้ไม่ได้มาเล่าอะไรให้ฟังมากกว่านั้นแต่ที่มาเล่าให้ฟังก็เป็นธรรมะเล็กน้อยที่ได้ฟังจากปากของสาธุชนคนหนึ่งในสมัยที่ อาตมายังอยู่ที่ประเทศอังกฤษสมัยนั้นบุกเบิกอันนี้นานแล้วนะฮะก็คือยังไม่มีวัดสาขาของเราที่ประเทศอังกฤษแต่จะมีสาธุชนกระจัดกระจายอยู่ในประเทศอังกฤษที่มีศรัทธาต่อทั้งวิชาธรรมกายต่อหลวงปู่ด้วยสมัยนั้นยังไม่มีพระของเราไปอยู่ที่ต่างประเทศเลยก็เลยสาธุชนของเราก็ปฏิบัติแบบวิชาธรรมกายที่บ้านแล้วก็มีวัดที่ไหนที่มีพระก็จะไปร่วมทำบุญที่นั่นด้วยก็มีสาธุชนของเราคนหนึ่งทำงานร้านอาหารเป็นเจ้าของแล้วก็ทำงานหนักเพราะว่าสมัยนั้นก็จะอยู่ได้ก็คือต้องทำงานหนักกว่าจะปิดร้านได้ก็คือตี 1 ตี 2จากนั้นก็มีโอกาสว่างนิดนึงเพื่อจะได้ไปทำบุญที่วัดก็ฝากอาหารสำหรับอาหารเช้าก็จะไปที่วัดอมราวดีซึ่งก็ห่างไกลจากกรุงลอนดอนก็เป็น100 กิโลเหมือนกันนะฮะก็ขับรถไปเองช่วงกลางคืนเนื่องจากว่าถนนก็ว่างแล้วก็เราเห็นรถมาไกลใช่ไหมก็ขับรถเร็วก็ไม่ค่อยสนใจความเร็วสมัยนั้นยังไม่มีกล้องจับความเร็วก็เลยทำสบายได้เลยก็มีอยู่วันหนึ่งที่ญาติโยมคนนี้เขาเล่าให้ฟังว่าเขาขับรถเร็วเพิ่งไปที่วัดอมราวดีมาแล้วขอฝากอาหารไว้ได้รับพระแล้วก็กำลังจะขับรถกลับไปที่บ้านเพื่อจะได้พักผ่อนบ้างก่อนที่จะเปิดร้านตอนเช้าแล้วก็ขณะที่รถกำลังวิ่งเร็วๆนั้นจากที่ไกลก็เห็นมีพระยืนอยู่ข้างถนนก็ปกติแล้วถ้าบ้านกลางคืนนะแค่เห็นพระข้ามถนนที่ประเทศอังกฤษก็แปลกอยู่แล้วอันนี้ก็คือกลางคืนอีกนะฮะก็เลยชะลอลงไปแล้วพอเข้าใกล้มากขึ้นเห็นว่าไม่ใช่พระที่ไหนก็คือเป็นพระเดชพระคุณหลวงปู่ยืนอยู่ข้างถนนขนลุกอย่างเลยเนี่ย อันนี้ขนลุกแล้วเหมือนกัน ขนาดนั้นมี4 แยกที่ญาติโยมคนนี้เขามองไม่เห็นอยู่ต่อหน้านิดนึงแต่เนื่องจากว่าชะลอรถเพราะว่างงกับการที่เห็นหลวงปู่ยืนอยู่ข้างถนนมีรถ10 ล้อวิ่งผ่านอย่างเร็วเลยไม่จอดเลยถ้าเกิดว่าหลวงปู่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นที่จะทำให้เขาชะลอตอนนั้นก็คือเรียบร้อยไปแล้วถูกรถ10 ล้อชนตายแน่พอมองหันกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็คือที่หลวงปู่ยืนอยู่ไม่อยู่แล้วแสดงว่าหลวงปู่ส่งกายละเอียดมาช่วยเหลือก็ประทับใจจนกระทั่งญาติโยมคนนั้นก็ได้มาเป็นผู้ที่บุกเบิก
ส่วนสาขาที่กรุงลอนดอนของเราต่อมาในอนาคตแต่ข้อคิดที่อยากจะฝากไว้เล็กน้อยสำหรับพวกเราในวันนี้ก็คือถึงเราอยู่ต่างประเทศไม่ได้อยู่เมืองไทยไม่ได้อยู่ในเอเชียก็ตามไม่ได้อยู่ในถิ่นเกิดของพระเดชพระคุณหลวงปู่แต่การที่เราผูกใจไว้ครับหลวงปู่เราบูชาหลวงปู่เราก็มีจิตฝักใฝ่กับการปฏิบัติธรรมของหลวงปู่ถึงอยู่ต่างประเทศก็ตามหลวงปู่ก็จะคุ้มครองเราถึงหลวงปู่ไม่ได้อยู่กับเราด้วยกายเนื้อแล้วแต่ก็ยังสามารถที่จะสอดส่องดูแลได้ดังนั้นการที่เราได้ตั้งใจปฏิบัติธรรมในช่วงตลอดทั้งสัปดาห์นี้ในการที่ได้ระลึกถึงหลวงปู่บูชาธรรม103 ปีที่ได้ค้นพบวิชาธรรมกายของหลวงปู่ซึ่งท่านเอาชีวิตเป็นเดิมพันนี่แหละเป็นสิ่งที่จะทำให้หลวงปู่ได้สอดส่องดูแลเราแล้วก็จะได้คุ้มครองเราให้ประสบความสำเร็จในชีวิตมีความปลอดภัยอย่างกับที่คุณโยมที่เด็กเลี่ยงรถชนที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ถึงจะต้องไม่มีเหตุร้ายถึงขนาดนั้นก็ไม่ต้องไปแสวงหาไปลองหลวงปู่นะฮะขับรถอย่างนี้ขับรถช้าๆก็ได้นะฮะแต่ว่าการที่เราตั้งใจที่จะมาบูชาหลวงปู่ก็จะคอยดูแลเราไปด้วยก็สำหรับวันนี้เราก็มีเวลาเพียงชั่วโมงหนึ่งตอนเช้าทั้งนั้นก็จะขออาราธนาเรียนเชิญเสียงของหลวงพ่อธรรมชโยได้มานำนั่งสมาธิพร้อมกับการที่ได้เล่าเรื่องหลวงปู่ให้เราได้ฟังในขณะที่นั่งและเนาะขอตั้งใจนั่ง